นี่มาแล้วของที่สั่งไว้นะคะตัวนี้จะเป็นมินิคอมเพรสเซอร์ที่มีแอร์บัสมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะสายลมตัวคอมเพรสเซอร์ปลั๊กที่แปลงไฟกับ12 โวลต์แล้วก็ตัวกรองลมกรองน้ำแล้วก็นี่แอร์บัสมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวปลั๊กที่เป็นขากลมก็ที่เสียบแอร์บัสเราจะมาลองต่อกันดูนะคะลองใช้เสียบเสียบปลั๊กสายลมตัวนี้นิ่มกว่าที่คิดนะคะไม่แข็งแต่ที่เคยใช้เนี่ยสายยางสายพลาสติกเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแต่ตัวนี้ก็นิ่มดีค่ะจะลองเสียบกับสเปรย์เวิร์กลองเสียบกับสเปรย์เวิร์กก่อนนะคะนี่จริงๆแล้วเขาก็มีอันนี้มาให้แหละเดี๋ยวจะลองใช้กับสเปรย์เวิร์กดูก่อนนะคะต่อเข้ากับตัวกรองลมด้านล่างนะคะส่วนด้านบนเนี่ยก็ใส่กับแอร์บรัชเกลียวเข้าได้พอดีเลยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงตอนนี้ลองใส่กับสเปรย์เวิร์กดูนะคะเกลียวมันจะค่อนข้างจะหลวมก็เลยต้องใช้เทปพันเกลียวตัวสเปรย์เวิร์กก่อนแล้วก็ค่อยสวมจริงๆแล้วต้องใช้เทปพันท่อที่เป็นสีขาวมันจะเหนียวแล้วก็เหนียวแน่นกว่าอันนี้พอดีไม่มีก็เลยเดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ใช้เทปบังพ่นไปก่อนนะคะก็อัดเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ลมรั่วใช้ไปชั่วคราวก่อนแอร์บัสตัวสเปรย์เวิร์กเนี่ยลมมันจะออกตลอดเวลาตัวนี้แล้วที่ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแบบตัดออโต้ถ้าไม่ได้ใช้แอร์บัสไม่ได้กดนะมันก็จะตัดการทำงานแต่ทีนี้ตัวสเปรย์เวิร์กเนี่ยลมมันออกตลอดเวลามันก็จะไม่ได้ช่วยอะไรนะนอกจากว่าถ้าเราพ่นเสร็จก็มากดปิดตัวนี้เอาเองนะคะแต่ถ้าใช้ตัว2 จังหวะเนี่ยลมมันจะไม่ออกเหมือนกับสเปรย์เวิร์กเนี่ยมันก็จะตัดให้ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานนะคะถ้ากดลมออกมันถึงจะทำงานแต่ตอนนี้ลมมันออกตลอดเวลาก็อาจจะพอพ่นเนี่ยอาจจะใช้วิธีปิดเนี่ยค่ะไม่ให้ลมออกมันก็จะตัดนะคะแต่ถ้าเราจะพ่นต่อเนี่ยมันก็เปิดหรือว่าจะกดปิดที่คอมเพรสเซอร์ก็ได้นะคะเดี๋ยวลองมาพ่นงานจริงดู น
จะลองใช้ Airbus ที่เขาให้มากับคอมเพรสเซอร์ดูนะคะว่าคุณภาพเป็นยังไง ตัวนี้จะไม่ต่อกับตัวกรองน้ำนะคะ เพราะว่าลมมันจะรั่วนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปซื้อเทปพันท่อมาพันเกลียวมาแล้วค่อยใช้ตัวนี้ก็ต่อตรงนี้ไปก่อน ก็โอเคนะคะ สีที่ออกเนี่ยละอองสีที่ออกก็นุ่มดี แล้วก็ค่อนข้างจะละเอียด รู้สึกว่าจะดีกว่าของยี่ห้ออะไรอะที่เมดอินไต้หวันนะคะ ตัวนั้นอาจจะลมจะค่อนข้างกระด้างละอองจะค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้จะไม่ใหญ่นะคะดูละเอียดดีแล้วก็ลมที่ออกก็เหมาะสมกำลังดีนะคะพ่นกับงานชิ้นประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ลองใช้กับสเปรย์เวิร์กแล้วเนี่ยลมจะค่อนข้างเบาไปหน่อย ต้องใช้ลมสเปรย์เวิร์กต้องใช้ลมแรงกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ถ้าใช้ Airbus ของมันเลยเนี่ยก็โอเคลมที่ออกก็เหมาะสมพ่นกับงานชิ้นประมาณนี้ได้นะคะถ้าใครกำลังคิดว่าจะหัดใช้ Airbus นะคะก็แนะนำลองซื้อตัวมินิคอมเพรสเซอร์ตัวนี้มาใช้ดูก่อนนะเพราะว่าราคานี่ก็ถูกมากนะ1,400เองนะคะก็ได้ทั้งคอมเพรสเซอร์และได้ทั้ง Airbus นะคะลองซื้อมาฝึกดูก่อนถ้าชอบทำหรือว่าใช้แล้วเนี่ยคิดว่าจะเล่นโมเดลต่อเนี่ยก็ค่อยขยับขึ้นไปดูพวกคอมเพรสเซอร์ที่มีถังพักนะคะแล้วก็ Airbus ตัวที่มันมีคุณภาพดีกว่านี้ก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูลองใช้ดูก็แนะนำเลยค่ะตัวมินิคอมเพรสเซอร์นะคะลองไปเซิร์ชดูใน Lazada นะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะสีขาวมันจะตัดอัตโนมัตินะคะเลือกตัวที่มันตัดอัตโนมัติจะดีกว่าสะดวกกว่า